คุณทักษิณเดินทางกลับมาที่เมืองไทยรายงานตัวเข้าเรือนจำนอนเรือนจำไม่ทันข้ามคืนป่วยหนักไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจยาวแล้วไม่ได้กลับเข้าเรือนจำอีกเลยเพราะวันที่กลับบ้านก็กลับจากโรงพยาบาลก็กลับบ้านเลยฉะนั้นคุณทักษิณไม่ได้กลับเข้าไปเรือนจำอีกเลยเท่ากับว่าไม่ได้นอนคุกจริงๆเลยแม้แต่คืนเดียวอันนี้น่าจะเป็นเคสประวัติศาสตร์ของประเทศไทยหรือไม่ข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีใครต้องติดคุกแทนคุณทักษิณหรือเปล่าถึงคุณเปลวศรีเงินเนี่ยมองทุกมิติเลยทีนี้กรณีของทักษิณชินวัตรอย่าล่าให้ผิดตัวนี่ชื่อบทความเปลวศรีเงินนะฮะอย่าล่าให้ผิดตัวเปลวศรีเงินบอกว่าผมดูข่าวเห็นคุณทักษิณออกจากโรงพยาบาลตำรวจตอน6 โมงเช้าวันอาทิตย์ที่18 กุมภาพันธ์ 67ตอนบ่ายก็ออกมั่งเพราะว่าคุณเปลวก็ไปโรงพยาบาลถอดสายน้ำเกลือแล้วก็กลับเข้าสำนักงานเลยเพื่ออวยพรให้คุณทักษิณเปลวศรีเงินบอกว่าโชคดีมีสุขกับชีวิตเอพิโซด 2นะฮะเอพิโซด 2นะโชคดีมีสุขกับชีวิตเอพิโซด 2ภาค 2เอาแล้วภาคแรกล่ะเปลวศรีเงินบอกว่าภาคแรกเป็นภาคแดงทั้งแผ่นดินทักษิณสถาปนาแต่ชีวิตใหม่ในภาค 2นี้หวังว่าจะเป็นภาคชาติพระศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์นะดูข่าวดูโซเชียลต้องบอกว่าคุณทักษิณวิบากยังไม่สิ้นนี่เปลวศรีเงินบอกคุณทักษิณเนี่ยวิบากยังไม่สิ้นนะถึงแม้ผลกฎกรรมถึงแม้ผลกฎกรรมทางกฎหมายแต่น่าจะต้องเผชิญกับกฎกรรมทางสังคมไปอีกนานแต่จะโทษใครเล่าก็เคยบอกมีประตูเสี่ยงทาย2 ประตูให้เลือกถ้าออกโรงพยาบาลไปนอนคุกแล้วออกทางประตูคุกนะนั่นคือวีรบุรุษผู้เคารพกฎกติกาสังคมสังคมก็พร้อมอภัยกับสิ่งทั้งหลายทั้งดีทั้งร้ายในอดีตที่ผ่านมาแล้วชีวิตจะอยู่สุขพ้นวิบากทุกข์ทั้งทางกฎหมายและทางสังคมอันนี้ทางแรกนะคือถ้าเกิดลองนึกถ้าคุณทักษิณเนี่ยเดือนสุดท้ายไม่ต้องทั้งเดือนก็ได้เดือนกุมภาเนี่ยบอกกลับไปอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วกลับไปนอนในคุกแล้ววันได้รับการพักโทษเนี่ยออกจากคุกมาผู้คนนี่จะไปรอตั้งแต่ในคุกนอกประตูคุก2 ข้างทางยาวเลยแหละกองเชียร์คุณทักษิณนะแต่คุณทักษิณไม่เลือกทางนั้นเลือกทางไหนเปลวศรีเงินบอกในเมื่อไม่เลือกทางไม่เข้าคุกเลยในเมื่อเลือกทางไม่เข้าคุกเลยนอนโรงพยาบาลออกทางประตูโรงพยาบาลกลับบ้านเพื่อคุยได้ว่าเป็นบุคคลพิเศษ1 เดียวในเมืองไทยที่กฎกติกาบ้านเมืองใช้บังคับกับคนชื่อทักษิณไม่ได้เลยเมื่อเลือกประตูนี้ทักษิณและพรรคเพื่อไทยรวมทั้งครอบครัวก็ต้องรับสภาพกฎทางสังคมที่จะตามรุกเร้าราวีชีวิตซึ่งนั่นไม่ใช่พรหมลิขิตหากแต่ทักษิณลิขิตเส้นทางชีวิตที่เหลือนี่เองทักษิณเหนือด้วยกำลังภายในนั่นเป็นเรื่องภายในแต่กับภายนอกมันเป็นเรื่องของสังคมที่ทุกคนเป็นเรื่องของสังคมแต่กับเรื่องภายนอกมันเป็นเรื่องของสังคมชาติที่ทุกคนต้องทัดเทียมกันทางกฎหมายเมื่อเกิดความไม่ทัดเทียมกันขึ้นสังคมชาติอันเป็นกำลังภายนอกย่อมมีปฏิกิริยาในทางปฏิเสธที่ทักษิณจะยากปฏิเสธแต่ก็นั่นแหละในเมื่อมันเป็นเส้นทางที่ทักษิณเลือกแล้วคุณทักษิณก็ต้องพร้อมเผชิญกับกรรม2 กรรมที่ว่าคืออะไรกรรมทางกฎหมายแล้วก็กรรมทางกฎสังคมจนถึงที่สุดพิสูจน์เห็นจริงว่าทักษิณเป็น
คนเหนือกรรมนั่นก็ไม่ต้องไปยุ่งกับการเมืองอีกต่อไปให้ต่อมลูกหมากอักเสบเพราะทักษิณขึ้นสู่สภาพจอมศาสดาเหนือกรรมจันทร์ส่องล่าจะเป็นสำนักของจอมศาสดาทักษิณที่มนุษย์ทั้งแผ่นดินทั้งโลกจะมาสยบก็ดูกันต่อไปเมื่อประเทศสู่โหมดเปลี่ยนไพ่สำรับใหม่ในเกมการเมืองและเกมสังคมบริหารและปกครองประเทศมันเป็นอย่างที่ต้องเป็นมันเป็นเส้นทางที่ต้องไปไม่ใช่บังเอิญที่ทักษิณหรือใครคนใดคนหนึ่งเป็นผู้กำหนดเรียกว่าอะไรดีอยู่อะไรดีล่ะจะเรียกว่าอะไรดีล่ะชะตาชาติบ้านเมืองหรือถึงยุคสังคมลอกคราบสู่ศักราชใหม่ที่ต้องไปตามเส้นทางนี้เปลวสีเงินบอกว่าผมก็ตอบไม่ได้แต่รับรู้ได้จากปฏิกิริยาสังคมในวงกว้างว่าส่วนหนึ่งรู้ทักษิณโกงแต่รับได้นะพอใจว่าโกงแล้วพวกเขาได้อยู่ได้กินก็พิลึกดีนี่แหละคนไทยนี่เปลวสีเงินบอกนะก็มีพี่น้องประชาชนในสังคมร่วมกันกับเรานี่แหละพี่น้องเพื่อนร่วมชาติเรานี่แหละที่รู้สึกว่ารับได้แม้ว่าทักษิณจะยอมรับเองว่าทุจริตประพฤติมิชอบนะแล้วก็เห็นบรรยากาศการออกมาต้อนรับใช่ไหมคุณเปลวสีเงินก็บอกว่าก็นี่แหละคนไทยขนาดเขาไม่ให้เข้าไปในบ้านคนรักทักษิณก็ยังไปกอดกำแพงบ้านดีอกดีใจทักษิณได้ออกคุกแต่อีกส่วนหนึ่งประชาชนคนไทยก็รับไม่ได้ที่ทักษิณเหนือกฎหมายต่อไปนี้คนจนกับหมาเท่านั้นที่กฎหมายใช้บังคับได้นี่สำนวนเปลวสีเงินนะคนมีเงินมียศมีอำนาจวาสนากฎหมายมีค่าเท่ากับผ้าเช็ดทีนี้มาถึงความเห็นของผมบ้างผมนี่คือเปลวสีเงินคนปลายซอยก่อนคุณเปลวสีเงินบอกว่ากรณีนี้ผมไม่โทษทักษิณเพราะทักษิณเขามามอบตัวเขากลับมามอบตัวเข้ารับโทษตามกระบวนการกฎหมายที่ศาลตัดสินลงโทษจำคุก8 ปีแล้วส่งเข้าเรือนจำนะ3 คดีรวมกันเป็น8 ปีไล่เรียงดูทักษิณทำตามสิทธิ์ตามขั้นตอนเมื่อต้องโทษแล้วทักษิณย่อมอยู่ใต้กฎหมายบังคับแต่ทักษิณหรือนักโทษคนไหนก็ตามทุกคนมีสิทธิ์เสนอและร้องขอในสิ่งที่ตนเองต้องการได้ส่วนจะได้หรือไม่ได้เป็นอำนาจของกรมราชทัณฑ์โดยกระทรวงยุติธรรมภายใต้การบริหารของรัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยก็ปรากฏว่ากรมราชทัณฑ์ตอบสนองในสิ่งที่ทักษิณในที่นี้คือนักโทษทักษิณเนี่ยเปลวสีเงินบอกว่าไม่ควรได้แต่กลับได้คือไม่ต้องเข้าคุกไม่ต้องไปนอนติดคุกอยู่ในเรือนจำราชทัณฑ์บริการระดับซุปเปอร์ VIP อ้างป่วยอันไร้การพิสูจน์เอาฮอรับตัวกลางดึกคุณเปรบอกว่าเอาฮอรับตัวกลางดึกไปนอนโรงพยาบาลตำรวจฉับพลันนับเป็นราชทัณฑ์บริการชั้นเยี่ยมแห่งแรกในโลกของรัฐบาลเพื่อไทยซึ่งรู้กันทั้งโลกว่ารัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยคือสินค้าธุรกิจการเมืองของทักษิณนะอันนี้ทางราชทัณฑ์เนี่ยยังไม่เคยชี้แจงเลยนะว่าเอาตัวคุณทักษิณกลางดึกจากเรือนจำไปโรงพยาบาลวันนั้นเนี่ยเอารถหรือเอาฮอไปรับคุณเปลวเนี่ยเขียนหลายครั้งว่าเอาฮอไปรับนะอันนี้รอฟังราชทัณฑ์ชี้แจงด้วยเปลวสีเงินบอกว่าทักษิณราชทัณฑ์มีสิทธิ์ร้องขอแล้วส่งตัวนักโทษมาพักรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจส่วนจะรับหรือไม่รับไว้เป็นนักโทษป่วยระดับซุปเปอร์ VIP ณห้องรอยัลสวีทหรือไม่นั้นเป็นสิทธิ์และอำนาจของผอ.โรงพยาบาลตำรวจแต่ในเมื่อทักษิณเป็นนักโทษมานอนรักษาท่ามกลางความเครือบแคลงสงสัยของสังคมว่าป่วยหนักจริงหรือไม่ป่วยด้วยโรคอะไรทางโรงพยาบาลมีสิทธิ์มีอำนาจระดับหนึ่งเท่านั้นในฐานะคนป่วยคือนักโทษทางโรงพยาบาลไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจปฏิเสธคำถามสังคมและการตรวจสอบข้อเท็จจริงบางประการจากคณะกรรมาธิการสภา
กับนักโทษคนอื่นๆทั้งโรงพยาบาลทั้งราชทัณฑ์แถลงอาการได้แต่กับนักโทษทักษิณชัดว่าราชทัณฑ์โรงพยาบาลสมคบกันปกปิดข้อเท็จจริงทั้งหมดตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้ายที่ได้รับการพักโทษโดยนักโทษไม่เคยนอนคุกเลยแม้แต่นาทีเดียวนอนแป๊บหนึ่งตอนเข้าไปเช็คอินนะป่วยร้ายแรงตลอด6 เดือนนำตัวกลับเข้าเรือนจำไม่ได้เลยพอถึงวันพักโทษหายป่วยกลับไปนอนบ้านได้โรงพยาบาลตำรวจแพทย์แล้วก็ราชทัณฑ์จะชี้แจงประเด็นนี้ต่อสังคมอย่างไรที่ฟังแล้วประชาชนไม่ตุ้ยอันนี้ขออภัยนะคุณเปลวเขียนอย่างนี้จริงๆชี้แจงยังไงให้ประชาชนฟังแล้วเนี่ยไม่ตุ้ยนะส่วนรัฐบาลนายกเศรษฐาปัดที่จะตอบเรื่องทักษิณด้วยข้ออ้างว่าไม่ได้ติดตามเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของราชทัณฑ์เขาถามตรงๆเศรษฐาเป็นนายกแล้วรู้ไหมนายกมีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบอะไรบ้างอย่างอื่นรู้หมดพูดได้หมดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องทักษิณผู้รับผิดชอบการบริหารราชการแผ่นดินคนนี้กลับบอกไม่ได้ติดตามและไม่ใช่หน้าที่เก่งนักกับเรื่องไปพูดในสิ่งที่ทำไม่ได้คุยโม้ในสิ่งที่ไม่ใช่อำนาจหน้าที่งานปัจจุบันไม่เป็นชิ้นเป็นอันแต่ไปขึ้นเวทีที่ไหนจังหวัดไหนฟุ้งเรื่องอนาคตเรื่องจับจ่ายทำโน่นนี่แบบเพ้อเจ้อพูดไปก็จะว่าอคติจ้องจับผิดกันแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเศรษฐานายกละเลงขนมเบื้องด้วยปากไม่ผิดเลยนี่คุณเปลวเขียนนะสำนวนภาษิตไทยละเลงขนมเบื้องด้วยปากแปลว่าอะไรรู้ไหมคุณป๊อปปี้แปลว่าอะไรคะสุภาษิตนี้ละเลงขนมเบื้องด้วยปากก็คือทำเวลาพูดเนี่ยมันเหมือนทำง่ายอ่ะนะแต่เวลาไปทำจริงเนี่ยมันเละเทะไม่เป็นท่าเหมือนละเลงขนมเบื้องด้วยปากอ่ะมันเละยังไงมันก็อย่างนั้นแหละนะเปลวสีเงินก็เลยบอกถ้าแยกแยะเราจะเห็นทักษิณแค่ผู้เสนอรัฐบาลราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจนั่นต่างหากคือผู้สนองด้วยการกระทำขัดทั้งกฎหมายบ้านเมืองขัดทั้งกฎสังคมเป็นธรรมภายใต้กฎหมายเดียวกันถ้าจะมีคนผิดมีการไล่เลียงทวงถามเอาโทษทักษิณน่ะพ้นแล้วทางกฎหมายสำหรับอันเดิมที่ศาลตัดสินจำคุกไว้คนที่ยังไม่น่าพ้นควรต้องนำเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบทางกฎหมายคือผอ.โรงพยาบาลตำรวจผบ.เรือนจำอธิบดีกรมราชทัณฑ์รัฐมนตรียุติธรรมและนายกเศรษฐานี่คุณเปลวสีเงินเนี่ยชี้เป้านะสำหรับสปปส.ที่เรียกร้องทางสังคมต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สังคมต้องมีแต่จำเลยตอนนี้ไม่ใช่ทักษิณรัฐบาลราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจนั่นแหละจำเลยสังคมที่สมคบกันทำให้ทักษิณอยู่เหนือกฎหมายมองในมุมบวกเมื่อทักษิณพ้นบ่วงวิบากถ้าผมเป็นทักษิณ17 ปีที่เร่ร่อนบวกกับประสบการณ์โลกชีวิต75 ปีอายุ75แล้วนะครับย่อมคิดได้ตระหนักรู้ถ้าหวนกลับไปทำอย่างที่ผ่านมาปลุกแดงทั้งแผ่นดินทักษิณสถาปนาล่มชาติศาสตร์กษัตริย์อีกแล้วก็พูดได้คำเดียวนั่นไม่ใช่คนแล้วผมมองว่าถึงจุดจบบ้านเมืองแตกแยกต่อจากนี้แดงเหลืองจะคืนสู่แดงเหลืองรวมเลือดเหนือไทยชาติบ้านเมืองเดียวกันแล้วนี่เปลวสีเงินเขียนนะฮะเหลืองแดงน้ำเงินม่วงเป็นคานดีดคานงัดเพื่อชาติทำรงมานานและเหนื่อยพอแล้วเป็นคานดีดคานงัดก็คืองัดกันขัดกันนะเป็นคานดีดคานงัดนะเพื่อชาติทำรงมานานและเหนื่อยพอแล้วต่อจากนี้เรื่องพิทักษ์ชาติบ้านเมืองให้เป็นหน้าที่แดงทักษิณออกไปชนกับส้มสามสัตว์ทั้งในสภาและนอกสภาบ้างคุณเปลวมองมุมนี้แดงทักษิณอย่าลืมว่าคุณทักษิณเนี่ยถวายฎีกายืนยันถึงความจงรักภักดีแดงทักษิณต้องออกไปชนกับส้มสามสัตว์ทั้งในสภานอกสภาบ้างแหละทีนี้เปลวสีเงินได้ถึงท้ายว่าสำหรับเหลืองแดงจบกันทีสามัคคีชาติ
แต่ถ้าทักษิณไม่เลือกทางนี้ ไม่สรุปบทเรียนในอดีตยังจะมุ่งไปในทิศทางที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันหลักของชาติต่อแต่ถ้าทักษิณไม่เลือกทางนี้เปลวสีเงินทิ้งท้ายว่าคนภายนอกไม่รู้หรอกทักษิณจะเป็นอย่างไรแต่กับภายในทักษิณรู้อยู่กับใจแล้วนี่เปลวสีเงินทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ฮะบทความวันนี้ทีนี้มุมวิเคราะห์นะผมมองว่าจันทร์ส่องล่าเพื่อไทยในขณะที่อีกขั้วหนึ่งเนี่ยตะวันเผาผลาญก้าวไกลจันทร์เนี่ยส่องล่าเพื่อไทยแต่ตะวันเนี่ยเผาผลาญก้าวไกลตะวันก็คือตะวันทะลุวังนั่นแหละครับส่วนจันทร์ส่องล่าก็คือบ้านจันทร์ส่องล่าเมื่อทักษิณกลับไปอยู่บ้านจันทร์ส่องล่าแน่นอนก็จะสร้างความคึกคักให้กับพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงกองเชียร์คุณทักษิณในขณะที่ก้าวไกลการแสดงจุดยืนท่าทีต่อคุณทักษิณนี่หน่อมแนมมากผมใช้คำว่าหน่อมแนมเลยสาระสำคัญจับได้ก็คือคุณทักษิณได้คนอื่นก็ต้องได้เท่านั้นเองคุณทักษิณได้คนอื่นก็ต้องได้แต่ไม่ได้ไปฟันลึกเจาะลึกเหมือนที่คุณเปลวเขียนว่าเนี่ยเป็นการเอื้อประโยชน์อะไรยังไงคนใดต้องถูกดำเนินคดีอะไรบ้างไม่กล้าชี้ชัดอย่างนั้นค่ะนี่คือท่าทีของพรรคก้าวไกลนะทีนี้ผมมองว่ายังไงเรื่องนี้คือคุณทักษิณเนี่ยได้รับการพักการลงโทษรายละเอียดตามที่รัชทัณฑ์ชี้แจงไปแล้วเมื่อสักครู่นี้แล้วผมก็ตั้งข้อสังเกตไปแล้วว่าที่อ้างว่ามีคนอื่นได้ด้วยมันมีสักกว่าคนไหมที่ไม่ต้องนอนเรือนจำข้ามคืนเลยเนี่ยใน8 คนที่รับการพักโทษพร้อมคุณทักษิณเนี่ยถ้าไม่มีไม่ต้องอ้างแต่ไอ้ที่ชี้แจงว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์เดิมก็คือตั้งแต่ปี63อันนั้นจริงครับค่ะต้องยอมรับว่าจริงเพราะมันเป็นข้อกฎหมายมันปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ได้มีการออกกติกามาเฉพาะเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณได้พักโทษครั้งนี้ไม่มีการออกกฎเกณฑ์เฉพาะมาเพื่อเอื้อประโยชน์อันนี้ต้องยอมรับแต่อะไรถ้าเราคลี่ดูรายละเอียดครับเนี่ยตั้งแต่วันที่คุณทักษิณเดินทางกลับมาเมืองไทยลงจากเครื่องบินนะแล้วก็ออกมาโบกมือให้กับกองเชียร์ที่สนามบินคงจำภาพนั้นได้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปมอบตัวแล้วก็เข้าเรือนจำแล้วกลางดึกได้ข่าวว่าป่วยหนักโดยพัสดีเวรแดน7แจ้งแน่นหน้าอกออกซิเจนปลายนิ้วต่ำ22 สิงหาเวลา 23:29 นาทีส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจเวลาเที่ยงคืน20 นาทีก็คือเช้ามืดของวันที่23 สิงหาค่ะจากนั้นคุณทักษิณก็ดำเนินการขอพระราชทานอภัยโทษและ31 สิงหา66ได้รับการพระราชทานอภัยลดโทษ3 คดีจากคุก8 ปีเหลือคุก1 ปีหลังจากนั้น18 กุมภาพันธ์67เมื่อครบ6 เดือนรับโทษแล้วรับโทษอยู่โรงพยาบาลตำรวจได้รับการพักโทษเนี่ยครับแล้วมาวันล่าสุดก็คือเห็นภาพบรรยากาศที่คุณทักษิณนั่งรถกลับบ้านลูกสาวนั่งอยู่ข้างๆเป็นขวัญกำลังใจให้คุณพ่อหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่คุณทักษิณเดินทางกลับจันทร์สองล่าวันแรกที่กลับเมืองไทยจนถึงวันสุดท้ายที่กลับจันทร์สองล่าที่ทั้งหมดเนี้ยคือการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในนิยามของคุณทักษิณชินวัตรมันเหมือนหรือมันต่างจากคนอื่นๆในแผ่นดินนี้ในประเทศนี้เราก็เห็นชัดอยู่แล้วว่ามันไม่เหมือนครับอันนี้ประการที่1นะประการที่2นะที่คุณทักษิณได้รับการพักการลงโทษเนี่ยที่บอกว่าจริงเป็นไปตามกฎเกณฑ์เดิมเนี่ยใช่เลยครับแต่ประเด็นปัญหาตอนนี้ไม่ใช่กฎเกณฑ์ที่คุณทักษิณได้อาศัยพักโทษแล้วแต่เป็นประเด็นระหว่างที่รับโทษต่างหากว่ารัฐบาลเศรษฐาข้าราชการนะปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่หรือไม่เพราะอะไรคงจำได้ก่อนหน้านี้ผมเคยวิเคราะห์เอาไว้ว่าคุณทักษิณจะกลับบ้านเนี่ย
ความเป็นไปได้มากที่สุด2 ทางก็คือ1นะกลับบ้านด้วยการพักโทษราวๆกุมภาพันธ์67หลังวาเลนไทน์นี่เราเคยพูดเอาไว้แล้วก็อีกทางหนึ่งคือกลับบ้านตามระเบียบใหม่ไอ้การพักโทษในตามระเบียบเดิมแต่กลับบ้านตามระเบียบใหม่คือตอนนั้นเขามีการออกระเบียบกรมราชทัณฑ์คุณป๊อปปี้จำได้ไหมคุมขังนอกเรือนจำอันนี้ออกมาในยุคเพื่อไทยโดยตรงเลยออกมา6 ธันวา66มีผลบังคับใช้7 ธันวา66ตามระเบียบใหม่อันเนี้ยตอนนั้นผมก็วิเคราะห์ไว้ว่าถ้าออกตามนี้นะใช้บ้านเป็นที่คุมขังได้แล้วสามารถทำได้เร็วด้วยแล้วก็มีคนจำนวนมากที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าระเบียบใหม่นี้เท่ากับเอื้อประโยชน์ให้คุณทักษิณโดยตรงเลยนะตอนแรกเนี่ยผมยังจำได้รัฐมนตรียุติธรรมไปชี้แจงในสภาด้วยซ้ำว่าเรื่องนี้ก็คงจะดำเนินการอย่างรวดเร็วราวๆเดือนมกราต้นกุมภาแต่ถึงที่สุดแล้วก็ไม่ได้ดำเนินการเพราะอะไรก็เพราะเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนนี่แหละครับที่ทำให้สุดท้ายแล้วไม่มีใครกล้าดำเนินการเพราะอย่างนั้นมันโจงแจ้งเลยว่าเป็นการออกระเบียบเพื่อให้เอาคุณทักษิณกลับไปกุมอยู่ที่บ้านจันทร์2 ล่าได้นะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เอาตามนั้นสุดท้ายคุณทักษิณก็ได้กลับบ้านตามหลักเกณฑ์เดิมที่มีตั้งแต่ปี63ก็คือเรื่องพักโทษกรณีพิเศษอายุ70ป่วยเรื้อรังนะเมื่อรับโทษครบตามเกณฑ์ก็คือ180 วันแล้วก็เลยเข้าหลักเกณฑ์แม้ว่าจะมีคำถามว่าโอ้โหไอ้ที่บอกรับโทษเนี่ยไม่ได้อยู่ในเรือนจำเลยนะอันนั้นเป็นปัญหาที่หน่วยบังคับใช้กฎหมายหน่วยปฏิบัติต้องรับผิดชอบเหมือนกันที่คุณทักษิณได้รับการอภัยลดโทษจาก8 ปีเหลือ1 ปีหน้าที่ของรัฐบาลและราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมคือทำให้เป็นตามคำตัดสินพระบรมราชโองการแต่ถ้ามีกรณีที่ไปทำผิดกฎหมายเอื้อประโยชน์คนต้องรับผิดชอบก็คือรัฐบาลเศรษฐาแล้วก็ข้าราชการที่เกี่ยวข้องเหมือนที่คุณเปลวศรีเงินชี้เป้าไว้นะเพราะฉะนั้นกรณีนี้สิ่งที่ต้องตามดูกันต่อคือข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีใครต้องติดคุกแทนคุณทักษิณหรือเปล่าถึง